ว้าววันนี้ได้ไปงานรีข้าวสารมาเหรอคะสนุกไหมซึ่งสุว่างานนี้จัดเพื่อผมชัดๆคุณป้าทุกคนรุมถ่ายรูปผมใหญ่เลย ผมนี่ซุปตาชัดได้ข่าวว่ามีบุฟเฟ่หมูย่างเกาหลีด้วยนี่นะน้องภูภูได้กินเยอะไหมคะ จุกๆผมนั่งใต้โต๊ะฮะคอยส่งหมูชิ้นเล็กๆลงมาให้ตลอดเลยจุกโอ้โหลาบปากเลยนะเนี่ยแล้วเห็นว่าได้ของแถมสุดพิเศษจากเจ้าของร้านด้วยเหรอคะ ใช่ฮะ ท่านประธานใจดีมาก เอาใหม่ๆมาเสิร์ฟให้ผมฟรีๆเลย ดูมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะคะเนี่ยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ พุงกลางแล้วฮะร้านทงแดมุนคือสวรรค์ชัดๆรักเจ้าของร้านทงแดมุนที่สุดเลยฮะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ